นี่แฟชั่นใหม่เหรอเนี่ยแฟชั่นกับผีเลยครับพี่โต๊ดเจอโค้งมานะเขาให้ผมอยากให้พวกคุณน่ะทำสกู๊ปที่โค้งนี่หน่อยนะ เพื่อเอามาโปรโมทในแฟนเพจคลื่นแซดผีของเรา ไอ้โค้งนั้นมันก็แค่โค้งธรรมดาทั่วไปนั่นแหละ กล้าไปปะล่ะ เฮ้ยแน็กไอ้หยองแหกโค้งบาดเจ็บสาหัสว่ะ ไอ้หยองแหกโค้งเหรอ เฮ้ย คลื่นแซ